เมื่อพูดถึงชุดแต่งคำว่า wide body มักจะทำให้คนรู้สึกว่าเสียดายรถแต่ถ้ามีคนหนึ่งลุกขึ้นมาคิดมาทำให้ชุดแต่ง wide body นั้นแตกต่างล่ะและนี่คือ Adro GR Supra Wide Body จาก G-Forceกลับมาแล้วนะครับเรากลับมาแล้วเราอยู่กับ Supra Wide Body นะครับกลับมาจากอู่สีแล้วนี่เราจะมาเก็บดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับที่รู้สึกว่ามันยังทำให้เรียบร้อยกว่านี้ได้อีกอันนี้คือผมคุยกับทางพี่อู่สีเขานะครับว่าให้เขาแค่ประกอบกลับมาคร่าวๆนะครับเรื่องรายละเอียดจุดต่างๆที่แบบอยากให้มันเพอร์เฟกต์ขนาดไหนเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวผมกลับมาทำเองนะครับนี่ก็คือเขาประกอบกลับมาคร่าวๆเดี๋ยวเราจะมาลื้อกันออกมาทั้งหมดนะครับลื้อออกมาแล้วก็เช็คดูว่าทำตรงไหนให้มันเรียบร้อยกว่าเดิมได้บ้างนะครับลายอะไลเมนต์ต่างๆตามเส้นตามแก๊ปเนี่ยแต่เราต้องมาเก็บใหม่หมดนะครับตามช่องนี่ช่องลมพวกเนี้ยของเดิมซุ้มล้อมันมีมามันก็จะไม่พอกับโป่งที่มันขยายเพิ่มถูกไหมเพื่อนๆมันก็จะมีช่องพวกนี้อยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเก็บตามช่องตามรูพวกเนี้ยที่มันลดไวด์บอดี้พอมันอ้วนออกมาแล้วมันมีส่วนโบอยู่อะผมรู้สึกว่ามันโบไม่ได้มันโบแล้วมันดูไม่เนียนอ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บให้มันเรียบร้อยหมดเลยทั้งซุ้มหน้าแล้วก็ซุ้มหลังนะครับก่อนที่จะประกอบขึ้นมากลายเป็นรถซูเปอร์ไวด์บอดี้อะโดคันแรกในประเทศไทยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลื้อของเดิมออกกันก่อนนะครับไปเอาไปข้างในนะไม่ไหวเนื่องจากเมษาร้อนนรกแตกมากฟิตเมนต์มาแก้ใหม่นะอันนี้คือผมให้อู่สีเขาแค่แบบประกอบมาคร่าวๆเพราะสุดท้ายผมจะมาขยับฟิตเมนต์เข้าออกเองนะเดี๋ยวตามแก๊ปตามรอยต่อความเพเยอของมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้เรียบร้อยเก็บกันทีละซุ้มนะครับกับ Supra Wide Body คันนี้กันมาเริ่มจากซุ้มหลังกันก่อนดีกว่านะครับยกออกเลยครับเอาผ้ามาลองไหมครับนี่งั้นถือไปวางฝั่งนั้นก่อนครับถือไปวางระวังเป็นรอยนะพี่ปล่อยนะอ้าวออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือซุ้มที่เราไปเก็บมานี่ดูออกว่าตัดดูแทบไม่ออกเลยอ่ะคือพยายามคุยกับเขานะครับพยายามทำยังไงก็ได้ให้เนี่ยเพื่อนๆดูสิมันเหมือนดูไม่ออกเลยว่าเราตัดนะครับอันนี้คือเป็นการที่ถ้าอย่างเมืองนอกอ่ะถ้าเราเห็นกันนะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นงานที่แบบอาจจะตีเหล็กส่วนอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับตีพับเข้าไปอัดซิลิโคนอัดอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันไม่สนิมขึ้นเนาะอันนี้คือเราสร้างนะครับเราสร้างเหล็กขึ้นมาแผ่นหนึ่งพับขอบขึ้นมาทุบจนพับขอบขึ้นมามันเคิร์ฟได้ใกล้เคียงกับส่วนที่เราตัดออกไปอ่ะแล้วเราก็พ่นสีกันสนิมนะครับพ่นสีน้ำยาพ่นสีเขียวๆกันสนิมนะครับเพื่อประกบเข้าไปแล้วก็เชื่อมติดแล้วก็พ่นกันสนิมทุกอย่างขัดขึ้นมาเท่ากับว่าตอนนี้กลายเป็นถ้าถอดโป่งแต่งออกมาเนี่ยเอาออกปุ๊บเราก็จะเจอแค่รีเวทที่เราฝังอยู่บนชัดซีถูกไหมครับแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะไม่เหลือความที่มันเป็น2ชิ้นอะที่มันโป่งนอกโป่งในที่เราตัดทิ้งไปในตอนแรกอะตอนนี้ออกมาคือเนียนแบบเนี่ยเนียนแบบว้าวเนียนมากไม่น่าจะมีรถไวบอดี้คันไหนมานั่งเชื่อมเก็บและทำสีให้มันสวยได้ขนาดเนี้ยผมว่ามีคนทำได้แต่ไม่มีใครอยากจะเสียเวลากับเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับมันเป็นส่วนที่จริงๆแล้วไม่ทำเจ้าของก็มองไม่เห็นนะครับเพราะก้มลงไปก็ไม่ได้สนใจกันแม้กระทั่งซุ้มล้อข้างในส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ผมไปเดินออโต้ซาลอนกับพี่หมูมานะผมก็เลยพยายามอยากรู้ว่ารถในโลกนี้เวลาเขาไปออกงานโชว์กันอะซุ้มล้อเขาทำกันยังไงวะเราก็ไปดูส่วนใหญ่แล้วก็คือไม่ใส่ครับเพื่อนๆไม่มีใครใส่ซุ้มล้อพวกนี้เลยเขาก็จะแบบตัดเสร็จปุ๊บก็ปิดตรงนี้ให้เรียบซิลิโคนอะไรก็แล้วแต่นะครับติดเทปปิดอะไรไปแล้วก็อาจจะดีหน่อยก็คือเอาแผ่นแดมเครื่องเสียงครับมาปิดข้างในเพื่อให้มันเรียบร้อยนะครับแต่ก็จะไม่มีใครใส่โป่งพวกนี้ไม่มีใครพยายามที่จะใส่โป่งเพราะว่าสุดท้ายยัดล้อเข้าไปเอารถลงบนพื้นจบไม่มีใครมองเห็นแล้วว่าข้างในมันไม่เรียบร้อยนะแต่เรารู้สึกว่าทำรถไม่ใช่ทำได้ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นงานคันนี้แม่งกูต้องโรคจิตในทุกจุดให้ได้นะครับนี่ก็คือเราก็จะพยายามใส่โป่งเดิมกลับไปนะครับแล้วบริเวณส่วนที่โป่งใหม่มันออกมาเนี่ยเท่ากับโป่งเดิมมันจบแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ส่วนตรงนี้ที่มันจะหายไปที่มันไม่มีเราก็จะต้องสร้างบริเวณตรงนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะเพื่อให้มันแบบน้ำขับออกมายางมันออกมาอยู่ข้างนอกน้ำดีดหินดีดมันก็ต้องไม่เลอะมันก็ต้องไม่ได้เปรอะขึ้นมาบนนี้แล้วแบบช่างแม่งมันไม่ได้อยู่มันไม่เห็นอยู่ข้างในไม่ได้นะครับเราจะปิดให้มันแบบเนียนกริบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่เราจะหาทางทำกันไปเช็ดทำความสะอาดติดกาวชิ้นนู้นนะครับแล้วเรามาแปะกันก่อน
อ้าวเรียบร้อยนะครับที่เมื่อกี้ไปพ่นสีดำมาเนี่ยก็คือผมเองนะครับที่ต้องการให้เวลามองจากด้านหลังแล้วเวลามองผ่านช่องลมบริเวณซุ้มล้อมองเข้ามาแล้วอยากให้มันเห็นเป็นสีดำไม่ได้อยากให้เป็นสีขาวโดดขึ้นมานะเพราะฉะนั้นบริเวณที่เราเป็นส่วนโป่งด้านในเนี่ยก็เลยพ่นดำนะบริเวณตัวรถตัวนั้นก็พ่นดำเหมือนกันนะครับแต่สีที่ใช้คือเป็นพลาสติกดิฟนะเพื่อนๆมันก็จะสามารถลอกทิ้งได้นะครับสีรถมันก็ไม่ได้เสียนะครับเราเป็นดิฟไปบริเวณที่เรามองเข้าไปแล้วมันจะเห็นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็เนี่ยมาเดินเทปนะครับทั้งหมดเดินเทปกาว2หน้าใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นกาว2หน้าที่เราสั่งขึ้นมาเองครับอโดเขาให้กาวอีกแบบหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้เทปที่บางกว่านั้นอีกเพราะผมอยากให้ส่วนที่เป็นโป่งกับส่วนที่เป็นโป่งที่เราต่อออกมากับส่วนที่เป็นอยู่บนตัวรถอยากให้มันดูแนบที่สุดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยซื้อกาวแบบสั่งมาบางขนาดแบบ 0.5 มิลแต่เราก็เลยอยากให้มันแบบไม่มีหนาไม่ได้ดูออกมาแล้วเห็นเป็นสันเป็นขอบนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องติดกาว2หน้าเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้ในวันที่สมมติเราประกอบเข้าไปถูกไหมฝนตกผ่านอะไรฝนตกเข้ามาลุยอะไรเลอะๆแล้วน้ำมันก็ไหลเข้าไปในร่องนี้ได้โดยที่แบบมันก็จะไปเลอะโป่งข้างในเราก็อยากให้มันโอเคแหละผมรู้ว่ามันไม่ได้สามารถซีนได้เหมือนซิลิโคนแบบ 100% นะแต่ผมเชื่อว่ากาว2หน้าแบบนี้วันหนึ่งที่เราลอกออกมาเนาะเราก็ยังสามารถลื้อออกมาได้โดยที่สีก็ไม่ได้เสียนะครับเช็ดทำความสะอาดก็ยังเช็ดได้นะครับแล้วเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยที่ทั้งหมดเนี่ยซิลิโคนไม่มีเลยในบริเวณส่วนที่เป็นโป่งแปะนะครับซิลิโคนเดี๋ยวจะมีตรงส่วนไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะแต่พวกเนี้ยก็จะไม่มีการแปะด้วยซิลิโคนเลยจะเป็นแค่กาว2หน้ากับน็อตนะครับซึ่งน็อตทุกอย่างเราก็จะฝังรีเวนนัทไว้อยู่ที่ตัวรถอยู่หมดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประกอบเข้าตัวรถกันอันนี้จะเป็นการประกอบแบบจริงๆและแบบว่าจะไม่ลื้อแล้วนะครับอันนี้คือผมจะไม่ลื้อแล้วนะครับก็จะเป็นประกอบโป่งนี้เข้าไปปึ๊บขอน็อตหน่อยครับก่อนไปประกอบนี่ฮะนี่เอาออกก่อนปั๊บนี่อันนี้ก็จะเป็นสีพลาสติกดิฟนะครับวันหนึ่งกลับมาถอดคงไม่มีใครถอดโป่งหรอกผมว่ามันถอดยากเนาะแต่ว่าสีพวกนี้เราขูดดึงมามันก็เป็นยางออกมาทั้งแผ่นนะสีขาวของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวเราเริ่มทยอยจากการแกะบริเวณขอบของเทปเนี่ยอยากให้ดูมากเลยไม่รู้จะซูมชายอินยังไงให้ดีดูคนเดินเทปดิคนบ้านี่คือผมเล็งขอบน็อตแบบเสี้ยวมิลก็คือเสี้ยวมิลเท่ากันหมดทั้งเส้นจุดประกบรอยต่อระหว่างที่มันต้องหักก็คือตัดแล้วก็ประกบให้มันเสมอทุกจุดสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับเทปแล้วสวยมากพอตัดเทปพอดีเสร็จใช่ไหมครับตามตำแหน่งน็อตที่เขาเจาะมาเนี่ยผมก็จะบากเป็นร่องเพื่อให้เราดึงเทปได้แล้วเวลาขันน็อตลงไปเนี่ยไม่ติดนะครับเนี่ยเรียบสวยกริบซีนสนิทน็อตจริงนะครับก็จะเป็นน็อตที่อโรให้มาก็จะเป็นไทเทเนียมทั้งชุดนะครับแล้วเราจะขันแค่แบบพอแขวนให้มันอยู่นะครับเข้าเกลียวแขวนให้มันอยู่เดี๋ยวเราลอกเทปก่อนเราถึงจะขันแน่นแล้วก็เสียบปลั๊กเซนเซอร์ตัว PCD กลับนะครับที่มันเป็นเซนเซอร์รอบคันอันนี้คือเราเจาะออกมานะครับบริเวณโป่งใหม่แล้วก็ขุดหลุมของบริเวณกันชนผมฝั่งเนี้ยผมพยายามเจาะน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะใช้รูเดิมเราเขี่ยพินออกมาสายไฟเพื่อที่เราจะเอาเฉพาะหัวปลั๊กออกมาโดยที่เราไม่ต้องขวานรูเนี้ยคือส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าคนที่ตัดพาร์ทชุดนี้ผมเชื่อว่าขวานแต่ผมไม่ได้ขวานนะผมแกะพินออกมาแล้วก็เอาตัวนี้มาอีก1ตัวนะครับนี่เป็นตัวเก็บสายไฟเป็นเทปกาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาซ่อนสายนะครับให้มันไปอยู่บริเวณด้านล่างของโป่งตัวนี้ไม่ได้ให้ขึ้นมาด้านบนให้มองจากข้างหลังเข้ามาแล้วมันไม่เห็นสายไฟนะผมว่ามันน่าจะเรียบร้อยกว่านี่นะผมก็จะเอาอันนี้มาเน็บด้านล่างนี้ติดปึ๊บกับสายไฟเราก็จะเห็นน้อยที่สุดนะครับให้มาอยู่ข้างล่างมันต้องคิดแม้กระทั่งเราจะหันด้านหัวปลั๊กไปทางไหนถ้าเราหัวปลั๊กไปทางนี้นะสายไฟมันก็จะโยงจากฝั่งนี้วิ่งมาถูกป่ะเราก็ต้องติดเซ็นเซอร์ให้สายไฟมันอยู่จากฝั่งนี้ปลั๊กมันเสียบจากฝั่งนี้แทนให้มันซ่อนนะครับ
นี่นะครับแล้วก็นี่คือเหตุผลนะครับที่ตรงนี้ผมไม่ได้ทำดำเนาะเพราะว่าสุดท้ายอันเนี้ยเราจะกลบไปแล้วผมเชื่อว่าระดับที่สายตามันมองอะบริเวณที่ผมทำดำครึ่งล่างอะผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับใส่เข้ามาปั๊บนี่สวยปะล่ะแต่อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันจบเนี่ยจริงๆไม่จบเนี่ยถ้าผมดูนะเนี่ยฝั่งนี้ห้อยเห็นไหมติ่งบริเวณหางของไฟตรงนี้ห้อยลงมานะครับแล้วเราทำอะไรได้บ้างครับจะไปดัดจะไปหักมันจะไปติดกาวมันไม่อยู่นะครับพลาสติกมันนิ่มเดี๋ยวผมจะไปเป่าร้อนนะครับเอาไดร้อนเป่าแล้วก็ค่อยๆดันพลาสติกมันให้มันขึ้นมาสูงขึ้นนะครับแล้วชนขอบเหลือปลายเท่าไหร่เดี๋ยวเราตัดให้มันเสมอกันกับตัวโป่งนะคืออยากให้แบบทุกจุดแล้วมันเดินพินิจพิจารณาบนรถคันนี้แล้วไม่มีอะไรให้ติเลยนี่ความรู้สึกผมนะกับเวลาทำรถคันนี้ผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตัดตรงนี้ก่อนนะครับแต่สิ่งที่พอทั้งชุดใช่ป่ะมันให้น็อตมาเป็นไทเททั้งคันนะครับแต่เนี่ยมีจุดเนี้ยที่มันด้านไม่ให้น็อตไทเทมานะมันให้เป็นน็อตสแตนเลสมาผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันมาเลเวลนี้แล้วนะครับก็เลยไปเบิกน็อตไทเทเนียมนะครับในลักษณะที่เป็นสีเดียวกันนะครับสีดำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาน็อตไทเทเนียมมายึดบริเวณตรงนี้3ตัวนะครับแทนที่เป็นสแตนเลสนะครับรถบนโลกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสแตนเลสใช้คำว่าพาร์ทอะโดให้มา3ตัวนี้เป็นสแตนเลสแต่ไม่เอาผมจะเชื่อผมอยากทำให้ทั้งหมดที่เป็นฮาร์ดแวร์ขันน็อตยึดทุกตัวบนรถคันนี้คือน็อตไทเทเนียมทั้งหมดนะครับทำให้เพื่อพี่หลอดเลยฮะมันห้อยเรามาไดให้พลาสติกมันนิ่มขึ้นนะครับพอมันเริ่มนิ่มปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็จะค่อยๆนวดมันทีละนิดเนี่ยมันเริ่มกระดิกได้นะครับแต่เราเอามันขึ้นนิดนึงเพื่อให้มันแนบนะครับเนี่ยพอเราจับไว้เนี่ยมันเริ่มอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาเทสฟิตกันอีกรอบนี้เข้าไปผมว่ามันต้องไม่กระดกนะครับมันไม่ควรจะกระดกแล้วถ้ากระดกเดี๋ยวเราก็จะมาเป่าแต่งเพิ่มอีกอีกนิดนึงน้อยลงดีดแล้วไม่แป๊กแล้วนี่ไงแต่ว่าขึ้นได้อีกนะครับเอาใหม่อีกแค่นิดเดียวเองขึ้นนิดเดียวขึ้นตรงโคนนิดเดียวกระดกขึ้นมาเลยทีนี้ชี้ฟ้าเลยมาดูกันเป็นไงยังผมจะพับเข้าไปอีกนะผมโรคประสาทผมรู้สึกว่าเนี่ยได้กว่านี้อีกขออีกรอบโถสุดอะนี่เป๊ะมากสวยกิ๊บเลยอะสนิทแนบแล้วนะครับหลังจากเราไดร้อนอยู่4รอบเนี่ยแนบแล้วแต่ว่าปลายตรงเนี้ยยาวกว่าอันนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจียตรงนี้แต่งออกนิดนึงให้มันเสมอกันกริปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสุดยอดมองไม่เห็นแต่เรารู้ได้ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราได้ทำให้มันดีที่สุดแล้วอะผมไม่บอกเจ้าของรถก็ไม่รู้ในมุมที่แบบห่างออกมานิดนึงเนี่ยเราค่อยดันเข้าไปให้ร่องนี้มันเสมอกันเนี่ยอยากได้ประมาณนี้รูตรงไหมข้างล่างอ่ะแป๊บนึงนะเรียบร้อยโอเคทีนี้เรามาทำซุ้มล้อหลังกันนะครับในส่วนที่มันของเดิมมันยืดออกมาไม่พอนะครับก็คือส่วนที่ต่อจากซุ้มเดิมติดกระโปรงนะครับเนี่ยมันจะมีแกลบอยู่ประมาณสักคืบหนึ่งได้มั้งครับซึ่งจริงๆแล้วทางอู่สีเขาทำมาให้ผมแล้วนะครับพี่เขาทำมาให้ผมแล้วคือเขาทำเป็นอลูมิเนียมมาแต่ผมว่ามันก็ดีแล้วนะครับแต่ผมว่าอยากทำให้มันดีกว่านั้นได้อีกเรารู้สึกว่าพออลูมิเนียมพอเวลาพับขึ้นมาเสร็จมันก็จะมีความแบบยับย่นอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับอันนี้ผมก็เลยเนี่ยเอามาเป็นพลาสติกนะครับซึ่งผมว่าเวลาที่อลูมิเนียมบางๆโดนน้ำโดนหินดีดมันอาจจะมีเสียงกุกๆเนาะอันนี้เป็นพลาสติกผมว่ามันมีความนิ่มกว่ามันมีความซับเสียงที่น่าจะดีกว่าเวลาที่น้ำหรือเวลาที่หินอะไรมันดีดไปโดนนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาพลาสติกพวกนี้มาสอดอันเนี้ยพูดกันตรงๆเลยก็ได้นี่คือ
เราเล่าให้ฟังแบบไอเดียเราเสร็จแล้วนะครับจริงๆแล้วคืออันนี้คือฝั่งที่2นะฝั่งแรกที่เพื่อนๆไม่เห็นกันที่ผมไม่ได้ถ่ายเนี่ยก็คือฝั่งแรกเราลองผิดลองถูกกันจนเสร็จหมดแล้วครับซื้อมีเนียมมาทั้งม้วนตัดยัดพับขอบพับเก็บยังไงแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่สวยว่ะไม่ได้ว่ะเราก็เลยแบบหาทางแก้ไปเรื่อยๆจนเราเจอวัสดุที่แบบเฮ้ยมันต้องอันนี้แหละวะอันนี้น่าจะสวยที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวาดนะครับก็คือเราจะใช้พลาสติกนะครับแล้วก็ยิงรีเวทนัทเป็นช่วงๆนะครับต่อกันซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนกันจนวนมารอบขอบเนี่ยรีเวทนัทเนี่ยก็จะฝังกับตัวซุ้มเดิมนะครับกับฝังกับตัวพลาสติกตัวเนี้ยแล้วก็ขันน็อตสแตนเลสทั้งหมดยึดเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับรีเวทตัวในก่อนครับเดี๋ยวรีเวทตัวในก่อนแปะเหลือเกินขอบเท่าไหร่แล้วเราก็มาตัดแต่งกันแล้วเรายึดน็อตตัวล่างตัวหนึ่งยึดน็อตเดิมลงปะสุดเท่ากันปะมันน่าจะจบสุดเท่ากันอะอันนี้จริงๆคือใช้เวลาประมาณต่อ1ซุ้มเนี่ยผมดูนาฬิกานะน่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะจริงๆคือข้างแรกเนี่ยล่อเป็นวันนะครับจนกว่าเราจะแบบหาวิธีที่จะยึดมันได้เนี่ยอันนี้ข้างที่2เราก็เลยเร็วขึ้นนะอันนี้เราก็จะเป็นส่วนที่ปิดบริเวณโป่งที่มันไม่มีมานะครับถามว่าทำไมเราถึงปิดทึบไปเลยอย่างนี้ข้างหลังมองมาตรงตะแกรงก็จะกลายเป็นว่าไม่เห็นยางสิไม่โหดสิรถไวบอดี้จริงๆคือเจ้าของรถนะพี่หลอดนะเขาอยากให้เป็นรถในการใช้งานมากกว่านะผมก็คุยกับพี่แล้วเรารู้สึกว่าถ้าหากว่าเราเปิดแล้วตรงนี้เป็นโบไปเนี่ยหรือสมมติผมตัดแค่ครึ่งเดียวแล้วตรงนี้เป็นตะแกรงนะครับมีสั่งตะแกรงมาแล้วด้วยนะครับถ้าเปิดเป็นตะแกรงกลายเป็นล้อเวลากวักเข้าไปเนี่ยฝุ่นทรายน้ำโคลนดินมันก็จะเข้าไปติดบริเวณซุ้มด้านในซึ่งมันไม่สามารถล้วงมาเช็ดทำความสะอาดได้ใกล้ไปจะล้างรถทีหนึ่งต้องรื้อโป่งแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเราอยากให้รถมันแบบใช้งานได้ตลอดขับแล้วไม่ต้องมานั่งระวังว่ามันจะเลอะอะไรเงี้ยคันนี้ก็จะซีนไปผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยโอกาสที่น้ำจะขึ้นไปอ่ะยากมากๆและโอกาสที่ทรายทุกอย่างจะขึ้นไปก็ยากและบวกกับบริเวณซุ้มด้านนอกที่เราติดเทปกาวทุกอย่างให้น้ำเวลามันไหลผ่านลงมามันไหลลงมาได้ยากที่สุดเนาะให้มันความสกปรกอ่ะมันลงไปอยู่ในเนี้ยได้ยากที่สุดนะเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ทีเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นกันมันก็เหมือนจะสวยแล้วนะครับแต่เราก็รู้สึกว่าอยากให้น็อตมันเป็นสีดำอันนี้รีเวทนัททั้งหมดเป็นสแตนเลสนะครับน็อตก็สแตนเลสนะครับเพราะรู้สึกว่ามันอยู่กับน้ำเราไม่อยากให้มันสนิมขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นสุดท้ายปิดด้วยพลาสติกดิฟนะครับเราจะดิฟน็อตทุกอย่างพวกนี้ให้กลายเป็นสีดำนะเพื่อที่เวลาก้มลงมามองแล้วเรามองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีน็อตอะไรสีเงินโดดเด่นสะดุดตาขึ้นมานะเราจะมาพ่นเป็นสีดำกันก็เป็นอันเสร็จอีก1ซุ้มนะครับเดี๋ยวเราไปทำด้านหน้ากันต่อครับมาใส่ดิฟฟิวเซอร์กันนะครับดิฟฟิวเซอร์เนี่ยของพาร์ทที่เป็น wide body อ่ะมันจะหน้าตาเดียวกันกับตัวที่ไม่ wide body นะครับแต่ว่ามันจะกว้างกว่านะครับปีกด้านข้างมันจะกว้างกว่าเสียบปลั๊กเซนเซอร์แป๊บเป๊ะกรึบโหดหล่อใหญ่มากน็อตเขานะครับก็จะมาเป็นซ่อนแล้วก็ยึดกับขาชิ้นเนี้ยที่เขาทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นปีกรับกันน็อตมันจะมาซ่อนข้างในมันจะขันลำบากนิดนึงแต่ว่าฟิตเมนต์ออกมาคือมันซ่อนฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเลยโอเคเรียบร้อยนะครับกับดิฟฟิวเซอร์สวยมากเลยอ่ะคือดีไซน์มันจะเป็นตัวแบบปกติที่เป็น V2 ที่เป็น replacement diffuser ทั้งชิ้นนะครับแต่แค่ว่าปีกพวกเนี้ยมันจะกว้างกว่าแม่งดู aggressive มากเลยคือทุกมุมแม่งแบบมีคีบมีอะไรแต่แบบ
มันเป็นความคลีบเยอะแต่ไม่เลอะเทอะเลยดูแบบสวยมากเลยไปเดี๋ยวอยากให้เห็นเต็มคันเดี๋ยวเราไปเก็บงานด้านหน้ากับฝากระโปรงกันต่อนะครับเนี่ยพอประกอบขึ้นมาแล้วอยากให้เส้นเนี้ยโค้งต่อกันหมดเลยไปถึงข้างหน้ากลายเป็นมันต้องมาขยับฝาเรามาปิดขอบรอยต่อระหว่างฝาชิ้นนอกกับชิ้นในที่เราตัดให้มันหลบซุ้มล้อนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ส่วนเดียวแหละที่เราใช้ซิลิโคนไม่งั้นส่วนอื่นเราคือไม่ใช้เลยส่วนประกอบส่วนปะแม่งเยอะมากชิ้นมันเยอะอันนี้คือมันเป็นรอยประกบระหว่างฝากระโปรงอะโดสำหรับรุ่นปกติที่ไม่ได้เป็น wide body เราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องตัดช่วงนี้หลบเพื่อที่จะให้แบบล้อมันขึ้นมาได้นะครับอันนี้พอตัดปุ๊บมันก็จะมีแกปรอยต่อกันซึ่งจะปล่อยทิ้งไว้จริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้แต่ผมว่ามันก็ไม่เรียบร้อยเพราะมันเนี่ยมันพังงาบได้จับแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่เฟิร์มนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมายิงซิลิโคนเนี่ยปิดแนวตามขอบพวกนี้เพื่อให้2ชิ้นนี้มาติดกันเป็นชิ้นเดียวนะครับผมว่ามันจะเรียบร้อยกว่าเรารู้สึกว่ามันสวยได้กว่านี้อีกนะฮะมันบริเวณที่เราใส่ขึ้นไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่ใช่ซุ้มล้อมันขาวโดดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากันหมดเลยนะครับแล้วก็จะมาเนี่ยเอาบริเวณที่เราตามองเห็นตอนที่เราประกอบชิ้นนี้ขึ้นไปอ่ะผมว่าเป็นสีดำน่าจะสวยกว่านะครับแล้วเราก็จะไปประกอบแก้มข้างนะครับขึ้นกับตัวฝากระโปรงกันอันนี้ก็คือเราเดินเทปตั้งใจเดินมากเลยเดินแบบตามขอบนะครับสวยแบบกริปทุกอย่างรอยต่อชนเทปเนี่ยจบเนียนกันเป็นเส้นเดียวหมดนะครับได้เราไปประกบขึ้นฝากระโปรงกันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้พอเราประกบปุ๊บดูดีขึ้นเยอะเลยพอมันเป็นสีดำอ่ะมันมองขึ้นมาแล้วมันดูเกลื่อนกว่ามันดูเป็นซุ้มล้อมากกว่าเนาะไม่งั้นขอบมันชัดขึ้นมาผมว่ามันไม่สวยอันนี้คือเราจะต้องมาเหลานะครับก่อนประกอบข้างๆเพราะว่าเนี่ยชิ้นคาร์บอนฝามันคือประกบถูกไหมเพื่อนมันคือประกบนอกกับประกบในพอประกบกันเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันเป็นจีบที่มันเหลืออยู่แต่ว่าเท่ากับว่าถ้าเราขันน็อตตัวเมียเข้าไปตรงนี้มันก็จะนั่งไม่เต็มบ่ามันจะนั่งแล้วมันจะโดนคาร์บอนแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมันจะไม่โดนครับเราต้องเจียตรงนี้ทั้ง2รูตรงนี้ให้มันเรียบเพื่อให้น็อตเบอร์10มันจมลงไปได้ครับเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเจียมันออกกันอันนี้มาก่อนว่าน็อตเราปีกมันประมาณนี้น็อตตัวนี้มันจมไม่ได้ถูกไหมตอนเราขันเข้าไปนี่ยังไม่พอเลยบ่าต้องกว้างกว่านี้อีกมันต้องจมลงไปนั่งกับฝาข้างในให้มันแนบนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นขันแน่นแล้วมันอยู่ท่านี้ซึ่งมันก็จะบี้เนื้อตัวนี้แตกถูกไหมมันก็เลยต้องทำทั้ง2รูที่เรายึดโป่งที่เราเพิ่มมาก็คือตัวนั้นกับตัวนี้นะครับเนี่ยให้เราขันน็อตปุ๊บมันจมลงได้สุดนี่อันเนี้ยเนี่ยบี้หลิงนี้เดียวลงสุดแล้วสุดยังเหลาอีกเนี่ยเกือบสุดแล้วนี่ไงนี่ขันน็อตได้จมสวยเป๊ะสุดแน่นจบสวยงามอีก1ตัวนี่อย่างเงี้ยขันได้แล้วมันจมแล้วมันไม่ได้บิดโอเคเดี๋ยวผมขอตรงนี้อีกนิดนึงแล้วเราก็จะมาประกอบกันดึงลงมาให้พี่นิดนึงขอบคุณครับ
มันเป็นน็อตอะโดนะครับที่เป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับแต่อันเนี้ยก็จะเป็นตำแหน่งเดียวนะครับที่เราสามารถโรคจิตกับมันได้นะครับคำว่าโรคจิตก็คือผมจะขันให้ทุกตัวนะครับขันจากตัวเมียข้างหลังนะครับเพื่อให้โลโก้อะโดนะหันไปในด้านเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือเรายืนข้างรถเราก็จะอ่านออกทั้งหมดว่าน็อตพวกนี้ก็จะเรียงตรงกันตลอดแนวเขียนว่าอะโดทุกตัวนะครับผมก็จะไม่ให้ขันให้มันแบบกลับหัวดึงทั้งตัวไปข้างหลังนะรูมันพอจะขยับได้นิดนึงมาต่อกันที่ซุ้มหน้านะครับอันนี้คือเราจะมาเชื่อมนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยคือเพราะว่ารถไวบอดี้ปกติเขาจะไม่ใส่ซุ้มกันถูกไหมครับเพราะว่าแม่งใส่โคตรยากครับพูดกับหยาบเลยแม่งใส่ยากมากนะเพราะว่ารถมันล้อมันออกมาเยอะกว่าเดิมถูกไหมครับซุ้มอันเนี้ยด้านหน้าเนี่ยคือซุ้มมันจะโดนถูกถ่างออกนะครับบริเวณที่เราต้องทำการเหลาเพื่อหลบวงเลี้ยวที่มันมากขึ้นจากล้อที่ออฟเซ็ตมันเยอะขึ้นนะเพื่อนๆนึกภาพตามล้อมันออกมาข้างนอกอีกข้างละประมาณ10 เซนพอมันออกมาเสร็จปุ๊บเวลาเลี้ยวเนี่ยเท่ากับว่าเส้นรอบวงของมันมันเท่าเดิมครับแต่พอมันออกมันมากปุ๊บไอระยะห่างซ้ายขวาตรงนี้เวลามันหักสุดซ้ายสุดขวาสุดมันก็จะมาติดซุ้มหน้ากับซุ้มหลังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ซุ้มเดิมกลับเข้าไปแล้วเราต้องการถ่างมันออกเนี่ยเท่ากับว่ามันจะมีแกปเป็นรอยเชื่อมที่ของเดิมเป็นรูน็อตเนี่ยที่ไม่สามารถใช้รูน็อตเดิมได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีแกปนี้อยู่นี่เป็น2ชิ้นหน้าหลังนะครับเราจะมาทำการประกบด้วยกันซึ่งผมก็จะเอาพลาสติกอันนี้คือผมวาดจากฝั่งนู้นมาแล้วแหละอันนี้คือเราก็จะทำแบบขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเจาะแล้วก็พับพลาสติกอันนี้เข้าไปแล้วก็ยึดน็อตขึ้นมานะครับเพื่อที่จะขันเชื่อมให้2ชิ้นเนี้ยยังยึดติดกันได้และยังเป็นน็อตยึดกันที่แข็งแรงอยู่นะครับคือถ้าจะเอาแบบหยาบๆนะเพื่อนๆคือจะบอกว่าอะไรมันก็เคเบิลไทยก็ได้แหละแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นไงเราอยากให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กับรถไวบอดี้คือมีโอกาสที่มีเพราะคันนี้อยู่กับผมนานครับมีโอกาสที่ผมเจอคนญี่ปุ่นเจอคนหลายๆชาติที่เป็นคนรู้จักกันแล้วมาเมืองไทยเขามาเห็นในสิ่งที่คันนี้จอดอยู่แล้วเขาถามว่ายูทำอะไรเราก็เลยเล่าให้เขาฟังอย่างที่เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยเรากำลังจะทำแบบนี้นะเขาบอกว่ามึงมันบ้าไอ้เหี้ยมึงมันบ้าไม่มีใครเขาทำรถโชว์ก็ไม่ทำรถเมืองนอกคือผมไปโตเกียวออโต้ซาลอนผมพยายามเห็นคันไหนไวบอดี้กูก้มแม่งทุกคันเลยเห็นใครเฮียที่อ้วนใช่ไหมก้มเนี่ยส่องเนี่ยเชี่ยไม่มีคันไหนมีโป่งครับไม่ใช่ไม่มีคันไหนมีโป่งไม่มีคันไหนมีซุ้มครับไม่มีใครพยายามทำเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นมันของที่มันอยู่ข้างในเนอะเราพยายามจะให้มันเรียบร้อยตั้งแต่อยู่ข้างในเขาบอกว่านี่มันโรคประสาทแล้วเราก็จะโรคประสาทกันต่อนะจนมันเสร็จครับคันนี้นานมากเดี๋ยวเรามาร์กก่อนขอสว่านหน่อยข้างล่างใช้เป็นน็อตที่บางที่สุดเท่าที่จะหัวมันจะบางได้เพราะว่าไม่อยากให้ล้อมันไปถูนะครับน็อตหัวแบบเรียบกิ๊บขึ้นมาขันน็อตล็อกไว้นี่เรียบร้อยด้วยก็จะไม่เห็นรูที่มันไม่ตรงกันนะคือมันไม่มีทางไปได้ที่จะให้รูมันตรงกันนะครับโอเคเสร็จเป็น1นะครับเหลือข้างหน้ากับข้างหลังอีก2โอเคชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็น
ช่องว่างระหว่างโป่งด้านแก้มนะครับกับซุ้มเดิมเนี่ยซึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับปกติเขาก็จะปล่อยโบไปเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าล้อมอยู่ตรงนี้มันกวักน้ำกวักอะไรเข้าไปในนี้แล้วมันสกปรกอ่ะมันก็น่าจะไม่โอเคนะครับเราก็เลยจะเอาแผ่นพลาสติกพวกนี้วาดแบบขึ้นมานะแปะเทปตัดแบบขึ้นมาแล้วเราก็จะมาซ้อนบริเวณตรงนี้เพื่อที่จะกลบให้มันเรียบร้อยทั้งหมดนะครับหน้าตาตอนเสร็จออกมามันก็จะประมาณนี้นะครับเรียบร้อยกว่าไหมโหเรียบร้อยกว่าเยอะเลยเรียบร้อยกว่ามองเข้าไปแล้วทิ้งโบโบอะแต่ว่าอันนี้มันติดตรงนี้มันต่ำลงมานะครับเพราะว่ามันโดนถางออกนะมันโดนดึงเดี๋ยวเราจะเอาไดร้อนมานะครับปืนลมร้อนมาเป่าแล้วก็ดัดพลาสติกมันสูงขึ้นนิดนึงไม่เข้าวะต้องเป่าตรงไหนวะโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนสุกเลยโอ้ยพี่แพรต้องถุงมือผ้าว่ะร้อนจีนี่ก็ขึ้นมาหน่อยนะเมื่อกี้ต่ำกว่านี้นะเนี่ยอยากให้ตรงนี้มันขึ้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอเราปิดเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรายึดด้วยรีเวทนะครับยิงรีเวทครึ่งด้านหน้าที่เป็นแก้มนะเนี่ยมันก็จะเป็นช่องว่างแบบนี้อยู่อันนี้คือผมทำพลาสติกขึ้นมาเนาะมันจะเป็นช่องว่างแบบนี้อยู่โบซึ่งมองเข้าไปแล้วมันก็จะไม่สวยถูกไหมกับน้ำกวักเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบเลอะเทอะอยู่ข้างในเลยโอเคมันไม่ได้สามารถซีนกันน้ำได้ 100% หรอกโป่งเดิมก็ไม่ได้ 100% นะยังไงมันก็มีเลอะครับแต่ว่าเราก็อยากให้มันดูดีที่สุดดูเรียบร้อยที่สุดเวลาจอดรถอยู่หักเลี้ยวอะไรขึ้นมามองเข้าไปแล้วมันก็เห็นเป็นอย่างเงี้ยเป็นสีดำขึ้นมาทั้งแถบมันก็ดูเรียบร้อยกว่านะครับแต่เราเริ่มจากชิ้นนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเอาอีกชิ้นหนึ่งมาตัดต่อกันนะครับแล้วก็รีเวทเพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นชิ้นเดียวนะครับมันเป็นด้วยความที่มันเป็นเคิร์ฟด้วยแหละกับผมไม่สามารถหาพลาสติกแบบนี้ที่เป็นแบบหน้ากว้างหรือตัวเส้นที่มันยาวแบบยาวเป็นเมตรแล้วมาซอยได้ผมหาไม่เจอจริงๆนะไม่งั้นผมอยากทำเป็นเส้นเดียวแต่ผมว่ามันค่อนข้างยากด้วยความที่เคิร์ฟที่มันต้องค่อยๆดัดต้องค่อยๆตัดแต่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น2ชิ้นแล้วก็ยิงรีเวทยึดเอาถ้ามองเข้ามาจากล้อเนี่ยไม่งั้นมองลงมาตรงนี้จะเห็นเป็นเหล็กซึ่งมันไม่สวยนะครับเราก็จะทำอันนี้มาอีกแผ่นหนึ่งนะครับสร้างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยึดน็อตกับน็อตเดิมที่มีอยู่เพื่อที่จะมาปิดเคิร์ฟตรงนี้เพื่อให้มันเรียบอยากให้มันเรียบร้อยทุกจุดเลยนี่ประมาณนี้แต่เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับขอตัดก่อนตรงนี้ต้องพับเหลี่ยมนี้ลงต้องเอาเคิร์ฟนี้ลงไม่งั้นเดี๋ยวล้อติดตอนเลี้ยวนะต้องให้มันเสมอกับเหล็กโครงข้างในต้องลงมาเคิร์ฟนี้แปลว่าผมต้องตัดลึกเข้ามาอีกซุ้มหน้านะครับก็คือเราปิดทั้งหมดนะครับบริเวณที่มันเป็นช่องว่างระหว่างซุ้มล้อกับโป่งที่มันเพิ่มมาเนาะทั้งเหล็กทั้งทุกอย่างเนี่ยเก็บห่อปิดไปด้วยพลาสติกนะครับดัดไปเข้ารูปไปเจาะน็อตยึดยิงรีเวทนะครับรีเวทที่เป็นสีเงินแล้วก็พ่นให้เป็นสีดำเพื่อให้มันเรียบร้อยที่สุดเนาะแล้วก็ตามจุดต่างๆที่มันเป็นพาร์ททำสีพวกนี้ทำสีดูด้านในมันจะเป็นสีขาวเนี่ยผมก็จะพ่นเป็นสีดำซึ่งสีที่ใช้เมื่อกี้มันก็จะเป็นพลาสติกดิบนะครับคือมันสามารถลอกได้เวลาโดนอะไรเงี้ยที่เห็นผมไม่ได้กั้นเนาะบางทีเราเห็นเม็ดสีนิดเดียวเงี้ยเรารูปมันหลุดเลยนะครับตัวสีมันสามารถดึงทิ้งไปได้นะครับมันไม่ต้องไปกลัวสีมันเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกั้นเสร็จหมดทุกอย่างเนี่ยในนี้ซุ้มก็จะดูเรียบร้อยหมดแล้วสวยงามเนียนดึงออกนี่จากของเดิมที่ขอบข้างในมันเป็นสีขาวเนี่ยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีดำไม่งั้นตรงนี้ข้างในจะมองเข้าไปแล้วเป็นสีขาวหมดเลยสีเขาหนามาแน่เลยคือเราเจาะรูวิงไปแล้วนะครับใส่วิงไปแล้วเรียบร้อยด้วยตอนแรกเราเทสกันแต่ว่าเราถอดออกนะเพื่อไปทำสีนะครับแล้วก็ของเดิมคันนี้ใส่ TRD มาซึ่งข้างในอาบซิลิโคนมายับแบบเละเทะมากคือเราไปเก็บสีมาเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาประกอบกันผมว่านี่สีเยิ้มนิดนึงแน่เลยรูมันเล็กลงหน่อย
ไม่ต้องเยอะยกเอาแค่นี้โอเคใส่กาวกันคายที่น็อตแล้วเราก็ประกอบกันใส่ที่ผมโลโก้ตรงๆเป็นโลกประสาทตรงแล้วโอเคใส่ลิ้นหน้ากันนะครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเรามาเทียบขนาดนะครับมันจะเป็นเชฟไม่ใช่เคิร์ฟเชฟที่เราวางปุ๊บของมันอยู่นะมี2ตัวเฮ้ยใส่แล้วหลอกไม่ใส่เยอะเลยผิดเส้นไหนวะนี่อันนี้นี่ของเขาอยู่นี่เป๊ะประมาณนี้โอเคเสร็จยังไงดีนะไม่งั้นแข็งแรงไม่พอต้องเจาะน็อตประมาณนี้มันเลี้ยวแล้วมันยังติดอยู่นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยพวกเนี้ยนี่คือรอยที่อู่สีเขาพยายามถ่างซุ้มออกไปเพราะฉะนั้นเราทำให้มันไม่ถูเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดพวกเนี้ยทิ้งทั้งหมดนะครับฝังตะแกรงอันนี้ลงไปแทนเพื่อให้มันลึกเข้าไปแล้วมันจะได้ไม่ถูแต่ก็ยังมีอะไรที่กันตัวหม้อน้ำอยู่หรือมาตัดกันที่ต้องใช้เพราะว่าโค้งในซุ้มมันโค้งถ้าไม่มีเลเซอร์วัด R ที่เราเห็นเส้นตรงที่เราเห็นมันจะไม่ตรงจริงๆคืออะโดรนะครับเขาบอกให้เราใช้น็อตเกลียวปล่อยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเกลียวปล่อยมันอาจจะดูไม่สวยเนาะเราอยากใช้ตัวผู้ตัวเมียมากกว่า1มันดูแข็งแรงกว่านะแล้วก็มันเรียบร้อยกว่าการที่เราวางท่าปุ๊บแล้วก็เจาะผ่านทะลุวิ่งไปเลยเนี่ยมันก็จะมีขี้มีเศษนี่คือเราก็มาเจาะแล้วก็ล้างขี้ล้างทุกอย่างออกจนมันรูมันสวยหมดแล้วนะครับแล้วก็เอาน็อตมาทีนี้เราก็จะร้อยเรามาทาบดูก่อนเนาะถ้าได้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้ตรงกลางผมอาจจะเสริมด้วยกาว2หน้าอีกสักนิดนึงกันมันถูกกับชุดสีนี่แล้วเราก็จะได้เป็นน็อตตัวผู้นะครับที่ฝังเข้าไปในกันชนแล้วเดี๋ยวเราไปร้อยตัวเมียจากด้านในใส่แหวนแล้วล็อกให้มันแข็งแรงแนบสนิทสวยเลยอันนี้น็อตเหล็กนะครับสนิมขึ้นไม่อะโดมาทั้งคันแล้วนะครับเป็นน็อตไทเทเนียมเพราะฉะนั้นอันนี้อะโดไม่ได้ให้มานะครับแต่เราไปสั่งมานะครับผมไปสั่งเป็นน็อตไทเทเนียมมาสีดำนะครับเพื่อที่เราจะใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหัวดาวหัวจีบเดียวกันด้วยแต่กลายเป็นไทเทนะครับไทเททั้งหมดเพื่อพี่หลอดเลยฮะสวยโคตรนี่อันนี้นะครับเราเดี๋ยวมาใส่ตะแกรงให้มันกันหินดีดได้นะครับในมุมที่เราตัดตรงซุ้มล้อไปแล้วเนี่ยเราก็จะตะแกรงนี้มาใส่แทนอันนี้เป็นจริงๆของ M4 มันไม่มีตรงรุ่นของซูผ้านะครับแต่เราเอามาแปลงเพราะเราอยากให้มันแบบใช้งานได้อยากให้รถ wide body มีซุ้มมันต้องมีซุ้มล้อได้เหมือนเดิมและอันนี้หูเนี่ยจริงๆวันนั้นเราคุยกันว่าตรงนี้รูเราจะเจาะแล้วไปเจาะกับซุ้มนี่ใช่ตอนแรกเราเอาเนี่ยจะเอาไปดักเข้ามาเจาะรูกับซุ้มแล้วก็ร้อยน็อตยังยึดได้อยู่
นี่เหรอพี่แพรวัดมุมไหนอ่ะมุมนี้ป่ะอ่ะชอบสวยมากนี่คือเป็นความโรคจิตส่วนตัวที่ทุ่มเททุกอย่างกับรถคันนี้สวยมากเลยนี่คือเราไปดูงานโชว์มาเราจะเห็นว่างานโชว์ที่เขาออกอีเวนต์ออกบูธอย่าเพิ่งเสียงดังนะงานโชว์ที่เขาออกอีเวนต์ออกบูธที่ต่างประเทศที่รถโชว์นะแล้วผมก็พยายามไปซูมดูว่าแบบรถโชว์สำนักอื่นตอนใส่ Adro Wide Body เนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้างแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ถ้าใส่ DG Force ทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับรีเวทมันเป็นสีเงินอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไม่เรียบร้อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพ่นสีเก็บให้มันเป็นดำให้หมดนะครับน็อตตัวที่เราขัดแล้วมันเป็นรอยนะครับบริเวณตรงนี้คือมันไม่ได้ผ่านมือผมคนเดียวเนาะมันมีอู่สีมีอะไรด้วยนะครับเวลาตอนที่เขาพยายามฟิตติ้งมาอีกรอบหนึ่งตอนถอดไปทำสีอะแล้วเอากลับมาประกอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะเก็บน็อตที่มันสีไม่สวยเนี่ยกลับมาให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมไทเททั้งคันนะน็อตยึดฝากระโปรงสลักของเดิมเนี่ยนี่คือผมใส่ชั่วคราวมาเป็นสแตนเลสนะจริงๆก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่พอเป็นไทเทเนียมแล้วเราก็เลยเอาให้มันเป็นทั้งคันนะครับน็อตตัวนี้ผมก็เป็นไทเทแบบเดียวกันกับที่ยึดบริเวณคานาดด้านหน้านะครับสวยกว่าเยอะเลยอะไล่เบาให้สุดอันนี้นะครับเรามาต่อกันปิดท้ายกันด้วยพวงมาลัยจาก JQ Work นะครับอันนี้ที่เขาใส่อยู่แล้วนะครับแต่เป็นเจนแรกมันไม่สามารถแมปปิ้งไฟเลี้ยวขึ้นมาบนก้านได้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเจน 2 กันนะครับบน GR Supra กันนี้กันครับและนี่คือ GR Supra นะครับที่เป็น Wide Body กับ Adro นะครับนี่เป็นความภูมิใจหนึ่งในชีวิตใช้คำว่าความภูมิใจในชีวิตเลยนะคือถ้าเพื่อนๆติดตามผมมารู้จักผมกับพี่หมูมาผมเริ่มจากมอเตอร์ไซค์ถูกไหมครับผมเริ่มเก็บหอมรอมริบแล้วมีรถยนต์คันแรกคือ BM คันหนึ่งเนาะซึ่งผมชอบรถมากผมเคยเอารถไปทำหลายที่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่เคยประทับใจในหลายๆที่ที่ผมเคยไปซึ่งแบบทำไมงานมันไม่เรียบร้อยทำไมงานมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดถ้าเป็นเราจะทำแบบนี้นะถ้าเป็นเราอยากจะทำแบบนี้กับรถเราเองนะแล้วผมก็เคยมี BM แล้วก็นั่งลื้อกันชนเองไปทำที่ไหนดีวะซื้อพาร์ทมาซื้อคาร์บอนซื้อลิ้นหน้ามาใส่เองหน้าบ้านเลยละกันจอดอยู่บ้านอยู่ริมถนนนะครับจอดอยู่ริมถนนเอาแม่แรงยกนะครับเอา3ขาสอดนั่งลื้อกันชนเองอยู่หน้าบ้านนะครับเอากระดาษแข็งรองเอากันชนมาวางแล้วเราก็ใส่เองใส่กระทั่งชนทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเราทำงานแล้วเราสบายใจที่เราได้เป็นคนทำเองนะครับเราได้เห็นว่าเราใส่แล้วมันเรียบร้อยทุกอย่างมุมมันเข้าตามที่เราต้องการนะใส่ฝากระโปรงหน้าใส่มาเสร็จปิดฝากระโปรงรอยทุกอย่างมันได้ตามที่เราต้องการนะแล้วคือผมไปงานมีตติ้งส
มัยก่อนนะตอนยังเป็นแบบยังเฮี้ยวอยู่นะก็เคยไปงานมีตติ้งไปอะไรเงี้ยเราไปแล้วก็จะไปชอบดูรถแต่งเพราะเราชอบรถถูกไหมเพื่อนๆเราไปดูรถแต่งกันเราก็จะไปยืนดูว่าแบบเฮ้ยเขาแต่งรถกันแบบไหนเขาแต่งรถกันยังไงบ้างงานเขาเรียบร้อยไหมพอเป็นคนทำงานนะเราก็จะชอบมองมุมนั้นเนาะผมก็จะชอบมองตามแก๊ปฝากระโปรงคันไหนที่เปลี่ยนฝากระโปรงเราก็จะดูงานแลกเกอร์ดูงานสีดูงานฟิตเมนต์ดูแก๊ปช่องว่างระหว่างกันชนหน้าระหว่างแก้มข้างระหว่างอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมคนรักรถถึงปล่อยให้รถตัวเองเป็นแบบนั้นวะในสภาพที่มันดูแล้วแบบเฮ้ยมันทำดีกว่านั้นได้แต่จนคันเนี้ยจนพี่เจ้าของรถไว้ใจผมให้ผมทำกันเนี้ยแล้วคือประโยคนึงที่พี่เขามาพูดกับผมนะพี่ทำรถคันนี้เพราะพี่คุยกับเราแล้วพี่ไว้ใจให้เราตัดมันมีกี่คนครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่จะไว้ใจให้ผมตัดรถราคา5 ล้านโอเค5 ล้านสำหรับบางคนเยอะมากสำหรับบางคนไม่เยอะแต่ละคนมีบัดเจ็ตไม่เท่ากันนะแต่ as long as มันเป็นเงินจำนวนที่ก็ไม่ใช่น้อยครับแล้วกล้ามาให้ผมตัดรถนะครับแล้วพี่เขาไม่กลัวว่ารถมันจะเสียเพราะผมไม่เคยตัดนะครับนี่คือ1คันแรกในชีวิตผมที่ทำ wide body ออกมานะมันคือความภูมิใจมันคือทุกอย่างมันคือความทุ่มเทที่แบบคุยกับพี่เขาแล้วเฮ้ยพี่ผมอยากทำแบบเนี้ยผมอยากติดโป่งแบบนี้นะผมอยากทำซุ้มล้อแบบนี้นะพี่ผมอยากทำนี่แบบนี้นะพี่คือเราคุยกันว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างแต่สุดท้ายวิธีที่เราคุยกันนะครับกับพี่เจ้าของรถนะมันอาจจะไม่ได้เป็นในเวนั้นทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องซุ้มล้อเรื่องอะไรเงี้ยคือมันใช้เวลาคิดนานมากปรึกษาคิดนั่งหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูทำยังไงดีวะแล้วเราก็มานั่งคิดเองซุ้มพลาสติกทุกอย่างที่ทำนะครับเชิญนะครับสำหรับใครที่ทำไวบอดี้แล้วอยากเฮ้ยผมไม่ห่วงนะเอาไปเลยเอาไปลองทำดูนะครับมันคือพลาสติกเรามาลองสร้างกันขึ้นมาผมอยากให้สังคมของร้านแต่งรถในประเทศไทยคือทุกคนแบบแข่งกันช่วยกันแข่งกันครับแข่งกัน1เรื่องแข่งกันทำงานดีครับแข่งกันทำงานดีให้ไปที่ไหนแล้วงานแม่งดีแบบเนี้ยนี่คือมาตรฐานสำหรับผมนี่คือผ่านมาตรฐานที่ผมมาเดินดูผมยืนกอดอกดูรถคันนี้แล้วก็แบบแม่งสวยว่ะกูติตรงไหนมันดีวะมานั่งยืนดูแม่งติตรงไหนไม่รู้อ้าวให้มาเดินหากันนะครับถ้ามีโอกาสได้เจอผมว่านี่คือสำหรับตัวผมแล้วผมไม่มีทิฏฐิผมไม่มีจุดที่อยากแก้ไขสำหรับรถคันนี้มันเป็นจุดที่6 เดือนในคลิป2เอพิโซดที่เพื่อนๆดูกันนะมันไม่ใช่การทำรถแบบผมทำทุกวัน6เดือนนะมันเป็นไปไม่ได้ผมถ้าทำทุกวัน6 เดือนนี่คือช้าไปนะครับกับพอดีไม่มีจะกินพอดีนะครับมันต้องมีงานอื่นด้วยนะอันนี้เราก็จะมีแกลบเวลา3 เดือนแล้วที่เราไปอยู่ที่อู่สีถูกไหมครับกลับมาก็จะมีช่วงแทรกช่วงไล่รอของเราตัดพาร์ทคาร์บอนพอผมไม่เคยตัดลิ้นหน้าเนี่ยเรากะไม่ถูกว่าเฮ้ยรถมันต้องลงมาช่วงไหนว่ามันต้องวงเลี้ยวยังไงติดวะทำยังไงครับไปนั่งดู IG เลยส่องเลยไปนั่งดูรถเมืองนอกคันที่เคยทำแล้วอ๋อเขาตัดกันประมาณนี้ได้แหละตัดแม่งเลยปืดเชี่ยบอกเลยลิ้นหน้าผมตัดผิดไป1 รอบนะครับตัดผิดมันก็เลยทำให้เว้าเวลาเรามองจากด้านข้างรถอะเวลารถเลี้ยวเราจะเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นจากแก้มที่เป็นส่วนออกมาข้างๆแล้วอยู่ๆลิ้นก็แหว่งหายไปนะครับมันจะมีช็อตนั้นอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้ว่ะอโดเขาทำมาเชฟมันก็ไม่ได้รับกันกับเพราะว่าเขาทำมาแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาทำมาฟิตพอดีครับแต่ว่ามันก็จะอาจจะพอดีกับออฟเซ็ตล้อคนละแบบเนาะอันนี้คือเป็นออฟเซ็ตที่แอคทีฟที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วคือมันพอดีจนล้นอ่ะมันล้นพอยิ่งกว้างนะครับเลี้ยวองศาการติดมันยิ่งเยอะมันเยอะแบบมันออกมาข้างละประมาณ10 เซนนะเพราะฉะนั้นพอเราตัดผิดปุ๊บพอมันเลี้ยวติดปุ๊บเราก็ต้องแก้นะครับเราก็ต้องช้าออกไปอีกนะครับต้องมาสร้างคาร์บอนใหม่สร้างขาสร้างอะไรขึ้นมาปิดใหม่เพื่ออยากให้แบบมองคันเนี้ยเปิดไฟฉายนะให้เปิดไฟฉายเลยส่องเข้าไปในซุ้มล้อทุกมิติคือมันเนียนทุกมิติมันเนียนแบบเนียนหมดเลยผมไม่รู้ผมจะติงานตัวเองตรงไหนรีเวทน็อตทุกตัวนะครับที่อยู่ในซุ้มล้อเนี่ยน็อตก็ใช้เป็นสแตนเลสเพราะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยน้ำกวักเนาะแบบเวลาลุยน้ำลุยอะไรมันเลอะไม่อยากให้น็อตมันสนิมขึ้นก็ใช้รีเวทสแตนเลสใช้น็อตสแตนเลสนะครับใช้น็อตสแตนเลสเสร็จแม่งมองแล้วเป็นสีเงินว่ะไม่ชอบว่ะพ่นสีดำแล้วกันพ่นสีดำทับน็อตไปก็อยากให้มันดูเรียบร้อยอยากให้มันดูสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับรถไฟบอดี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูผม2เอพิโซดนะแล้วยังรู้สึกว่ายังมีคำถามชอบมีคำถามมาเข้ามาในหูแบบว่าเฮ้ยจีฟอร์ดพี่เกิดไม่ขับรถเองจริงเหรอวะทำเองจริงนะครับนี่คือทำเองจริงๆมีลูกน้องมีคนช่วยนะครับนิดหน่อยแต่ว่าเมนหลักไอเดียความคิดสเต็ปวางแผนทำงานนะครับมันออกมาจากหัวผมคนเดียวหมดเลยแบบหมดเลยหมดทุกอย่างเลยคันเนี้ยถ
ถ้าให้ผมเล่าแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันวันหลังนะคร่าวๆนะครับคือทำไมมันถึงนานนะครับเราเล่าให้ฟังว่าทุกชิ้นเนี่ยถ้าเราเห็น wide body รถ wide body ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเห็นแต่ละยี่ห้อก็จะดีไซน์ไม่เหมือนกันถูกไหมครับบางยี่ห้อก็จะมีครีบเยอะโป่งเหลี่ยมโป่งอะไรก็แล้วแต่บางอันก็จะดูไม่คลีนส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะทำ wide body จากกันชนหน้าเดิมแต่ Adro เนี่ยจะเป็นรถ wide body จากกันชนหน้าใหม่แล้วก็เส้นสายเขาอ่ะเขาค่อนข้างคลีนมากคลีนในแบบที่ถ้าคนไม่ได้อินรถไม่ได้บ้ารถมาดูก็อาจจะเห็นแค่ว่าเป็นรถอ้วนๆคันหนึ่งเหมือนรถ OEM แต่จริงๆถ้ามาดูดีเทลมันก็จะมีแบบมันโป่งขึ้นมันอ้วนขึ้นแล้วเขาทำให้เส้นสายมันน้อยคำว่าเส้นสายมันน้อยก็คืออย่างโป่งหลังนะครับเส้นรอยต่อระหว่างโป่งหลังกับกันชนหลังก็คือหายไปส่วนประกบอันนั้น1เส้นหายไปแล้วโป่งหลังนะครับถูกห่อล้อหลังมาเข้ากับขอบประตูถูกไหมครับขอบประตูเสร็จปุ๊บประกบเป็นชิ้นเดียวกันกับสเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างลากยาวมาประกบกันกับแก้มข้างแก้มข้างมีส่วนที่กว้างออกมารับกันกับแก้มบนฝากระโปรงจากฝากระโปรงที่กว้างขึ้นโค้งลงมารับกันกับแก้มของกันชนหน้าที่กว้างขึ้นคือทุกอย่างต้องฟิตเมนต์ให้มันโคตรเป๊ะก่อนจะลงรีเวนนัดก่อนจะขันทุกตัวก่อนที่เราจะติดกาวแล้วเรามาร์กว่าอันเนี้ยเป๊ะอันนั้นคือต้องเป๊ะมากจริงๆไม่งั้นมันก็จะไม่มีทางออกมาแบบเคิร์ฟเท่ากันรูเท่ากันแก๊ปเท่ากันสวยเส้นประตูเส้นเสา A เส้นขอบฝากระโปรงเส้นทุกอย่างมันเท่ากันหมดได้มันเกิดจากความแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึ่งใส่ฝากระโปรงและฟิตเมนต์กันชนหน้าคันนี้หลังจากทำสีกลับมาผมทำถ้าเอาเป็นชั่วโมงผมว่ามีเกิน1วันที่ผมเปิดฝากระโปรงขันเตี้ยลงมาหน่อยปิดฝากระโปรงหรือการชนหน้ามาเฮ้ยแก๊ปตรงนี้มันไม่พอดีว่ะขอเอาฐานรองใต้ไฟหน้าเบอร์30ตรงเนี้ยฐานอลูมิเนียมเนี่ยขันขึ้นอีกสักมิล2มิลแล้วกันวะหรือการชนหน้าใหม่ขันใหม่ยกขึ้นไปใหม่เฮ้ยไม่พอดีว่ะแก้มข้างตรงนี้มีตัวปรับได้ขออีกนิดนึงแล้วกันปรับขึ้นปรับลงผมปรับอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะมีเกิน24ชั่วโมงเกินแน่ๆจนมันออกมาเป็นแบบเนี้ยสวยแบบไม่มีทิฏฐิเลยเป็นโคตรของความภูมิใจที่อยากจะเอารถวางไว้ในตู้กระจกแล้วก็แบบเดินเข้ามาแล้วแบบภูมิใจมากนี่เป็นรถที่ทำให้แบบผมนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าต้องคิดว่าเราจะทำยังไงดีเราจะทำงานยังไงให้ออกมามันแบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้วะเราไม่เคยทำโปรเจกต์นี้นะคิดยังไงดีเราเอาวัสดุอะไรมาทำดีเราจะประกอบมันยังไงดีเราจะโมดิฟายมันยังไงดีเราจะตัดยังไงดีให้มันน้อยที่สุดนะครับเราจะประกบมันยังไงดีให้มันเนียนที่สุดเหมือนรถโรงงานนะครับจิ้มไปบนรถคันนี้ไม่ว่าจะเอานิ้วชี้ไปตรงไหนผมก็สามารถอธิบายดีเทลว่าทำไมถึงทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ผมจิ้มได้ทุกจุดพูดได้ทุกจุดนะอยากให้เป็นคลิปดีเทลแบบนั้นนะเดี๋ยวผมจะนำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดูว่ามันมีดีเทลอะไรบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจพาร์ท wide body นะครับไม่ต้องมีหลังจากดู2คลิปนี้นะครับคนที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำ wide body นะครับไม่ต้องมีคำถามว่าผมทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้นะครับคือผมทำได้นะครับนี่คือ wide body คันแรกที่ผมเคยทำนะครับเป็นซูเปอร์คันแรกที่เคยทำ wide body รถอย่างอื่นผมเชื่อว่าผมก็ทำได้แบบเดียวกันกับคันนี้นะครับติดตามกันได้นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับ G-Force เรามีกำลังจะมีโปรเจกต์ที่เป็น86อีกนะครับก็กด Subscribe กดติดตามกันนะครับแล้วเราจะได้เห็นงานบ้าๆแบบนี้อีกในประเทศไทยนะผมอยากให้งานทุกคันที่ติดโลโก้คำว่า G-Force แม่งต้องสมศักดิ์ศรีกับคำว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้มันต้องสวยแบบเนี้ยไม่ต้องสวยแบบนี้จริงๆนะคือผมยืนดูแล้วแบบผมยืนกอดอกมองรถคันนี้แบบสวยจังวะแม่งภูมิใจโคตรภูมิใจในตัวเองเลยเพราะทุกอย่างแม่งคือเกิดจาก2มือของเรานะครับอันนี้ต้องมีสเปเชียลแตงในหนึ่งขอขอบคุณน้องนะครับคุณน้องที่ทำคาร์บอนนะครับที่ช่วยแก้ไขนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่อู่ศรีนะครับที่ยอมทนความจุกจิกจู้จี้บ้าบอของผมนะที่ผมรีเควสแบบอยากได้นั่นอยากได้นี่นะครับคือผมไม่ใช่อู่สีนะครับผมไม่สามารถทำสีเองได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพี่ที่เขาทำสีนะครับซึ่งเขายอมในเรื่องบ้าๆบอๆของผมนะครับจนทำป่งหลังทำทุกอย่างออกมาได้แบบโอ้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะครับแต่และเรื่องที่ขอบคุณแบบคนที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะครับคือพี่เจ้าของรถนะครับขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจเราขอบคุณมากๆเรารู้จักกันจากที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเข้ามาใส่พวงมาลัยชีวิตของคันนี้เริ่มต้นจากพวงมาลัย JQ Work นะครับเจน1แล้วก็แกทำรถมาเรื่อยๆแล้วกึ่งพี่ชอบว่ะ wide body แม่งสวยมึงทำได้ป่าววะได้ดิพี่
เคยทำไหมในใจตอนนั้นไม่เคยทำแต่แม่งได้ดิพี่กูทำได้แล้วกูต้องเชื่อว่ากูแม่งต้องทำให้งานแม่งคือแบบไอ้เหี้ยที่สุดในโลกกูต้องทำได้เว้ยก็คือบอกพี่เข้าไปว่าทำได้แล้วสุดท้ายพี่เขาจะมาเปี้ยงคุยไอ้หมูเหี้ยกูได้ทำโลไลบอดี้ไอ้เหี้ยจากที่กูนั่งอยู่หน้าบ้านถอดกันชนหน้ากูเองกูไม่เคยคิดเลยกูทำแบบนี้เว้ยจริงๆนะพูดหยาบๆกูไม่เคยคิดเลยเว้ยแต่กูได้มีโอกาสได้ทำจากพี่เขาคือแบบขอบคุณมากๆนะเป็นความภูมิใจที่แบบผมรักรถคันนี้มากเลยให้เราทำคันนี้ออกมาคือมันเป็นหยาดเหงื่อและหยาดน้ำตาทุกอย่างความเครียดคือผมยืนกอดอกเห็นแก๊ปข้างๆไม่ตรงผมเครียดอะแล้วผมก็หงุดหงิดอะเฮียกูจะทำให้แม่งตรงกูจะดัดให้แม่งตรงกูจะเหลาให้แม่งตรงกูจะทำไงก็ได้ให้กูประกอบกันมาแล้วแม่งเชี่ยแม่งต้องตรงมึงไปจอดที่ไหนคนแม่งมาเดินรอบรถคันนี้เฮียมึงจะบอกว่าตรงนี้ไม่สวยพูดหยาบๆกูไม่ยอมเฮียคันนี้แม่งต้องสวยเฮียเจ้าของรถเดินมาแล้วแบบดูน็อตแม้กึ่งมึงเรียงน็อตโลโก้อโดตรงกันทุกตัวเลยนะคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่พี่เจ้าของรถไม่รู้แต่พี่เขาบ้ารถนะพี่เขาชอบรถเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาก็จะรู้ว่ากูแม่งทำรถไม่ใช่ทำยังไงก็ได้แม่งเรื่องจริงกูบอกเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ Y Body นะครับไม่ได้มีแค่ Supra นะถ้าเป็นแบรนด์ Ado นะครับก็จะมี Supra นะครับมี M4 อยากทำมากมาใครอยากจะเป็นอาสาสมัครนะครับอยากได้ M4 จะหน้า V1 V2 นะครับแต่เป็นร่าง Y Body Ado ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้โคตรสวยนะครับ86ก็มีนะครับM4 ก็มีนะครับ Supra มีแล้วนะครับตอนนี้มีคันเดียวในประเทศไทยอยู่จะมีคันที่2ไหมรอติดตามกันอันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่แชร์กันออกไปขอบคุณมากๆที่ทุกคนชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับมีโอกาสอาจจะได้เจอผมนะครับขับรถคันนี้ไปเลสแอเรียหรือไปที่ไหนมีตติ้งนะพอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่อาจจะมีโอกาสได้เจอกันก็แวะเข้ามาคุยแวะเข้ามาทักทายแวะเข้ามาถ่ายรูปรถคันนี้ได้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของรถนะครับขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ดลบันดาลที่ทำให้ผมได้มีโอกาสทำรถคันนี้ผมขอบคุณมากๆเลยเป็นความภูมิใจที่มีความสุขมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ